สวัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีจ้าบสวัสดีครัยินดีต้อนบรับทุกท่านเข้าสู่ช anel แฟนบอยมาจ้าเรามารีแคปกัน EP 2กับ When Oranges Fall ต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลยทุกคนทำไมป้าไม่มองกล้องล่ะ ป้าเอเอากล่องโออย ป้าไม่มองป้าอ่านกล้องชื่ออยู่อ่ะไม่อยากพูดชื่อผิดไงอ่าฉันน้องส้ผิดไปละมเราเคยคุยกันเขาเรียกแล้วว่าเราน้องส้มจะเรียกน้องส้มเขาก็คือไว้เล่นกัเราตั้นสองคงชื่อให้นเวลาอยู่ด้วยกันสองคนนั่นอุ้ยส้มเฉยอ๋อโอเคๆ อ่ะมา ถ้ายุคนี้ก็คืออ้วมอย่างงี้ใช่ไหม อุ้ยอ้วม ก่อนอ้วอื่นก่อนใดมหรือตัวทุกคนเธอเรามาซื้อส้มกันดีกว่าโอ้ยพี่วาขึ้นอีกแล้วเหรอป้าขึ้นอ๋อเออขอสักสามเราโลนะไม่ใช่ฮะเราจะซื้อส้มให้ครบตัน อุ้ยฮะ โอ้โหอ่ะ ก็มา EP เรามานี้รีแคปกันไม่ใช่หรอกเพราะว่าสาเหตุเนี่ยนะเนื่องด้วยเห็นไหมว่าเวลามาทีหนึ่งเนี่ย3 ลูก3 ลูก2 ลูก3 ลูกเห็นปะล่ะเอเอออฉันว่าหแล้วมดต้นบรรทัดเออฉันถึงถามว่าต้นส้มนี่จะเด็ดออกมาได้ทีเลยเท่าไหร่วะต้นส้มเนี่ยคือเขาเรียกอะไรนะออกลูกไวมากนะเพราะว่าลูกร่วง3-4 ลูกต่อวันเนี่ยคือยังไม่หมดอีกอ่ะเออคือแล้วไหนจะเด็ดตอนกิ่งมาอีก อืม ตอนกิ่งไหมไปปลูกอีกต้นหนึ่ง ไม่ฉันว่าที่โกหนึ่งคายเม็ดแถวๆนั้นน่ะเดี๋ยวขึ้นอ๋ออ๋ออ๋อเหรอคืออีต้นนั้นคือเกิดมาจากการคลายเม็ดของโกหนึ่งใช่ไหมอีต้นเนี้ยโกหนึ่งคอยผู้บ้วนไปแถวๆแล้วก็นั้นน่ะดันข้ามไปอยู่ฝั่งบ้านนู้นไง อืมแต่วันนี้เราเห็นพัฒนาการมากเราไปป้าขอเร็วขอนี่ก่อนขอเคตัวยอดก่อน ตัวไหน เรียกไอชิเหรอ เคหัวแถวเคผมยาว เธอมันได้เธอมันเลิศนี่แหละคนประเภทที่แบบว่าเอาตัวเข้าไปอยู่ในที่ที่ทำให้เขามองเห็นเราให้เขาสามารถจีบเราได้ ทุกคนคะอำนาจเงินมีจริงครับ ชอเธออบมากยากอยู่ใกล้ที่บอกว่าผู้ชายแม่ไปก็ ให้แม่ไปคุยกับผอเพื่อที่ย้ายมาอยู่ห้องนี้เลิเอศอเลิศตรงนี้ เราได้นั่งข้างผู้ชายที่ตัวเองชอบอีกโอ้โหอันนั้นมันไม่ได้ใช้อำนาจเงินค่ะอันนั้นใช้เสน่ห์ส่วนตัวล้วนๆเพราะผู้เออชายไล่ผู้ชายก็เพื่อนเลยผู้ชายก็ไล่เพื่อนไปผู้ชายไล่เลยเห็นปะล่ะเพื่อนเองเลยโดยไม่อืต้องใช้อำนาจมอะไรเลยอันนั้นน่ะเออ ความซวยนะน้องนะ เพราะว่าถูกใช้ความสวยล้วนๆอันนั้นน่ะ เออมันเลิศจริง ถ้าลุงเป็นเพื่อนที่นั่งข้างๆกูเลิกคบนะอีเนี่ยอีออกัสเนี่ยออกก้าเอาอีออก้าเนี่ยเลิกคเอ้าบนะทำไมอ่ะออกก้าทำถูกแล้วออก้าอันนี้คือเนี่ยป้าสคือนับสนุนถูกทุกตรงของนักบาสโรงเรียนใช่ตัวยอดเนาะอันนี้คือตัวยอดนิสัยอะไรจะเป็นแบบนี้เลยนะจากประสบการณ์ที่คลุกคลีกับประสบการแบบนี้มาณ์ร่วมเหรอ ประสบการณ์ที่คลุกคลีว่ะเจ๊แม่ป้ามีคำถามว่าทุกวันนี้เจ๊ยังได้คอนแทคกับบรรดาเพื่อนๆที่เป็นนักบาสโรงเรียนอยู่บ้างไหมฉันไม่คอนแทคใครเลยเอาเหรอคือคนที่เป็นนักบาสโรงเรียนน่ะไม่ได้เป็นเพื่อนอีจุกอ๋อแต่อีจุกตามกรีดก็เฉยอ๋อโอ้ไม่คือส่วนตัวมีเพื่อนเป็นนักบาสโรงเรียนเยอะ ตอนมัธยมน่ะคือเป็นตัวยอดเป็นตัวประธานนักเรียนแต่ทุกวันนี้คืออ้วนพุงพลุยหัวล้านหมดแล้ว ก็เลยอๆแกยากรู้ไงเปล่าว่าเป็นเหมือนกันไหมอืมไม่ฉันไม่ค่อยได้ติดต่อแล้วอ๋อ โอ้แต่เพราะว่าตอนนี้ตอนนั้นคือจุกมันก็ลงพุงหัวล้านแล้วไงป้า อ๋อ เดี๋ยวดูเหอะ ก็ก็คือเพื่อนของป้าคือเพื่อนแต่ของจุกอ่ะคือตัวมันเองอ๋อโนค่ะไม่แต่ว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยคือเป็นคือคนกลุ่มเนี้ยคือเพื่อนเจ๊จุกเลยถูกไหม2543ใช่ม.4นี่คือชั้นเดียวกับชั้นเลยอืปี 2000มอยู่ม.4เพราะว่าเนี่ยมันจะมีคือมันจะมีบางจังหวะที่ป้าไม่ทันด้วยเพราะว่าตอนปี2000อ่ะฉันยังอยู่ประถมอยู่ อืมก็เลยอาจจะแบบไม่ค่อยเก็ตบางอย่างอะไรเงี้ยไม่ทันแบบนี้เลยคืออ่ะนิสัยของพวกแบบอย่างเงี้ยนักอืบาสมนักกีฬาโรงเรียนน่ะเขามักจะเป็นแบบเนี้ยจะพูดยังไงดีอะเหมือนเอาใจเอ็กซ์โทรใส่อ่เหมือนเอาใจาใส่เหมือนอบอุ่นเข้าหาคนง่ายอะไรประมาณอย่างเงี้ยจะเป็นแบบนี้ไม่จริงล่ะทำไมที่ลุงเคยเจอมันไม่เป็นแบบนั้นวะหมายถึงว่าในโรงเรียนลุงอ่ะพวกที่เป็นนักกีฬาเขาจะเดินแบบว่าคุ
คูลเท่ๆเดินอวดไม่เล อวดย เฉยๆอวดตัวเองเฉยๆอ่ะ ใช่เป็นแต่ว่าพออยู่กับอยู่กับเราเขาจะเป็นแบบนี้ อืมอืม อื อืม มไอ้ ขออนุญาตใช้ มัน คำ เขิ ว่า นอะ ประสบการณ์ร่วมมากอีดอก ถึงเวลาก็จะแบบเดี๋ยวติวหนังสือให้อะไรอย่าง อื นี้ ม แต่มีจริงๆคือเพื่อนที่เป็นนักกีฬามันชอบใช้เราทำกันบ้าน ถูก ใช่ แล้วเราอืติวหนังสือให้เขาไงเพราะเขา ได้ จะแบบไปเล่นกีฬาอย่างเดียว ไม่ใช่ที่เธอทำให้อ่ะ เพราะเธอแอบ ห ช วั อง บ ผ เขา ล ค่ะจุก หวังผลค่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ คือถ้าถ้าเป็นนักกีฬาก็จริง แต่เธอไม่รู้สึกอะไรกับเขาอ่ะ เธอไม่ทำให้ค่ะ ถูกต้องค่ะ และยายอาชีก็จะประมาณอย่างเงี้ย จะพยายามเอาตัวเองไปใกล้เขาให้ เจอาชี มาก คือ ที่ เจ สุด จุกร่างเด็ก ก็ประมาณนั้นแต่ไม่ขนาดนี้นึกออกไหม อืม ของฉันก็จะแค่แบบชวนเขาไปเรียนพิเศษนู่นนี่อะไรอย่างนี้ อืม ลุง ก็ อย่า เข้า ค ใจ วาม ได้ แรงค่ะลุง อย่างนี้เลย เป๊ะมาก อืม ซีรีส์ทำถึง ซึ่งคือส่วนตัวป้ามองว่าตอนเนี้ยออก้ายังไม่ได้ชอบอาชินะ ใช่แค่ แต่ น่า ว่า จะ อืม ลุง ย ว่าก น่า ระ จะ ดับ ใช่ แค่ แล้วให้ อ เป็ ยาน กจะ เพื่อน ปกป้อง เอ อะไรอ อ ย่างเงี้ยปกป้องเฉยๆอ่ะ เห็น เป็น คือมัน เห็นเป็นน้องน้อยที่โดนรังแกอ่ะอะไร อื อย่าง ม เงี้ ใช่ ย แล้วนางเป็นคนเฟรนลี่ไงนางก็เลยแบบ แล้วแค่ อย่า จะ ง มา นี้ ดู แหละ แลอะไรอย่างเงี้ยกลัวเขารังแกก็มาอยู่กับฉันไหม่ล่ะอะไรอย่าง อื เงี้ย ม แต่ยายอาชิฝันถึงงานแต่งงานของเราแล้ว ถู ตอนนี้ กก็คืออีเสื้อที่ไปสอยมาวัน ไม่ นั้ ที่ น แขวน น่ะ นั่นแหละ คือ ที่ ชุด สอย แต่ง มาง า ก็ น คือ นะ เรียบ ป้า ร้อยแล้ว อ้าวเหรอ ที่ไปสอยมาในร้านชุดนักเรียนคือชุดแต่งงานนะอันนั้น อาชิคิดธีมแล้ว แล้วคือถ้าเป็นยุคนั้นคืออาชิเลือกแล้วว่าจะเป็นโรงแรมไหน จะแกะสลักน้ำแข็งเป็นรูปอะไรอาชิคิดแล้ว ไม่ป้าถ้าเป็นประมาณต่างจังหวัดอะโรงเรี โร ยน ง ไหน ละโรงเรียนไหน ที่จะจัดงานแต่งงานโรง ลง เขาเรี ยิ ยก ม อะไร ล นะ งยิม โรงยิมโรงยิม อื ของ ม โรงเรียน ใช่แล้วก็ต้องไปเริ่มหาน้ำแข็งแกะสลักแล้ว อะไรอย่างนี้ อ้าว จองโต๊ะจีนละ ใช่ทีนี้มาทางพี่โกนบ้างสองโก คือชัด อื เจน ม ว่าโกสองอ่ะชอบ แต่วันเนี้ยมันก็ยังมีฉากที่เรารู้สึกว่าโกหนึ่งก็ชอบเหมือนกันว่ะ อืม ลุงก็ยังลุงแอบคิดเหมือนกันว่าโกรธหนึ่งก็เริ่มรู้สึกแล้วโดยเฉพาะซีนที่ลุงทำให้ลุงมั่นใจว่านางรู้สึกแล้วคือซีนที่นางเห็นยายโกสองยืนเขินอยู่หลังม่านน่ะ อืม แล้วนางยิ้มอ่ะ นางหันมองแล้วนางยิ้มแบบ นางเห็นน่ะว่าเขาเขิน เออ ว่าเขายืนเขินน่ะ ไอโกรธสองนี่นะ คือการยืนเขิน การยืนหันหลังแล้วเขินเอามือทาบอกหัวใจเต้นแบบนี้มันต้องไปยืนพิงกับกำแพงที่มันไม่มี ที่มันทึบ ทึบๆอะที่มันทึบ ยืนแบบนี้เขาก็เห็นหมดสิลูก แต่ ห เขา รือว่า อาจจะ ตั้งใจให้เห็น เขาเก็บไม่ไหวแล้วไงเจะ ไม่ จุก หรอก เอ ลุงว่า อ เขาไม่ได้ตั้งใจให้เห็น คือจังหวะนั้นมันไม่รู้ทำตัวยังไงแล้วเนาะป้าเนาะมันไม่มีเวลาคิดหรอกว่าอุ้ยกูต้องไปหลบที่กำแพง ก็คือ ก มัน รี รู้ ๊ด สึ อก อก ก็ มา รู้สึก ก ไง รี๊ดออกมา อะไร ไม่ อ มี ย่างเงี้ย ค่ะ คือ เวอ จั ร์ ง ชัน หวะ นั้นก็ นั้น ไม่กรี๊ด กูแค่เลื่อนม่านปิดกูก็คิดว่ามันปิดทุกสิ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันคือ private ของเขาแล้วไง แล้วเขามสี่แล้วคิดดูว่ามสี่ในยุคนั้นน่ะ เอ เนาะ อ อืม มันแบบ มันใช่ แล้วคื อ่ะ อ แล้ว ยืนยิ้มเขินแล้วกั้นหายใจอยู่คือซีนนั้นนะม่อนเล่นดีนะถ่ายทอดอ อื อกมาม ดีนะคือมันเป็นจังหวะ ซีนที่คนกำลังเขินจริง ๆ อ่ะ คนที่ให้เห็นว่าเขินแล้ว คือแค่เราดูอากับกิริยาแค่นั้นนะเรายังรู้เลยว่านะว่าใจเต้นแรงตุบตับตุบตับตุบตับแล้วว่า ใช่ อืม แล้วคือเราอ่ะคือป้ารู้สึกแล้วว่าแอลมอนเล่นออกมาชอบเขา อืม เพราะว่าถ้ามันไม่ชอบ มันไม่แสดงกิริยาแบบนี้ แบบ หรือ นี้ คือเขามาขอซ้อนกลับบ้านไม่ให้ซ้อนหรอกถ้าไม่ชอบอ่ะ อื อื ม ม อืม ก็ แล้ว ซ้อมตั้ง ทำ แต่ แล้ว EP ยิ่ง หนึ่ เป็ ง น แล้ แบ ว บ ไง ปี้ ป้า จะตา ไปสอย ย ส้มห เอ รือเปล่า อ อืม แล้วยิ่งถ้าเป็นแบบออกแนวนักเลงหน่อยแบบนี้นะ จะแบบจะถ คือ อย ถ้า ห่าง ไม่ อ่ะ รู้สึกคิด เออ ง่าย ๆ ถาม เอ เป็นเรา อ ไม่ต้องเอาโลจิกอะไรเลย ถามว่าไม่ชอบขี้หน้าจะให้มันขึ้นรถปะ คือ อื ต่อ ม คือขนาด ต่อให้ ถ้า บ้าน ไม่ อยู่ ชอบ ข้า ห ง รือ กั ว่าน ก็ เฉ เหอะ ยๆอ่ะ เราจะไม่เอาเข้าใกล้ตัวเพราะนักเลงมากอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ น่ารำ โอ้ คา โห ญ นักเล เออ งอะไร นักเลงอะไรก่อนอีโกหนึ่งมันก็ไม่ได้นักเลง มันก็ไม่ได้นักเลงเบอร์นั้นน่ะ
ทำตัวจิกโก้ไปกันแหละ มันเป็น เอ แค่เป็นอ ทำตัวจิ๊กโกทำตัวขนาดแค่นั้นเองเฉยๆอ่ะ คือส่วนตัวเรารู้สึกว่าที่ป้ารู้สึกว่าโกหนึ่งอ่ะชอบเพราะว่าช่วงเบรกแรกกับเบรกสองครึ่งอ่ะมันยังรู้สึกกวนตีนอยู่อืมแต่ว่าพอหลังๆมามันดูไม่ได้กวนตีนมันดูอ้อนมากกว่ากวนอ่ะเนอะมันดูวอลแวร์อ่ะมันไม่ได้ดูแบบกวนให้ไม่ได้ดูยั่วโมโหไม่ได้อย่างเงี้ยแต่มันดูอ้อนเอาตัวเข้าไปหาเขาเรียกร้องความสนใจอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเกิดจากที่ได้ใกล้ชิดกันตลอดหรือเปล่า แต่จับงานคู่ฉลากเอ้ตลอด ย ดวงสมพงษ์ ดอ่ะวงคืออันเนี้ยเออ ก็คือเขาผูกวิญญาณกันไว้ให้แล้ว คือส่วนตัวมองว่ามันเริ่มจากการที่ไปโกดสองอ่ะไปช่วยอาชิไงแล้อืวมโกดหนึ่งก็เลยเอ้ยเองก็เข้าท่าที่แบบมาเข้าแก๊งกันแล้วพอเข้าแก๊งปุ๊บอ่ะมันเลยกลายเป็นว่าเอ้ยอยากแบบดูแลคนในแก๊งถูกไหมความหัวหน้าแก๊งของนางอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่รู้ไปดันเกิดความรู้สึกพิเศษกับโกสองขึ้นมาเมื่อไหร่เอออืคือมคือโกนหนึ่งอ่ะส่วนตัวลุงคิดว่าโกนสองอ่ะคิดว่าน่าจะชอบตั้งแต่แรแรกพบกเลยอ่ะอืตั้งแต่มวันแรกที่เห็นวันน่ะแรกแล้วอืมแต่ส่วนอีโกหนึ่งอ่ะยังไม่รู้ยังไม่มั่นใจเนาะว่ามันชอบตั้งแต่แรกด้วยเหมือนกันหรือว่ามันค่อยๆซึมเข้ามาอืมน่าจะค่อยๆมากกว่าแต่คือไทคืออันม์ไลน์มันน่าจะรันเร็วแหละเพราะว่าเราใช่เราดูแล้วมันมีความเบลนเร็วขึ้น อืมอืมแต่รู้ไม่แน่หรอกจุกไปเฉลยตอนหลังอาจจะบ่อยเฉลยว่าชอบตั้งแต่แรกเห็นเหแล้วเหมือนมือนกันกันก็ได้ไงเออเออนึกออกปะแต่ว่าแสดงออกด้วยความไม่ชอขโมบอ่ะนกวนตีเออนอ่าไม่ชอบอ่าไม่ชอบมึอืงอ่ะกูไม่ชอบมที่หน้ามึงอ่ะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเข้าหาไม่เป็นอะเข้าไรอย่างเงี้ยหาแบบนี้อ่ะใช้วิธีอืมการเข้าหาอืมแบบแกล้งอ่ะอืม เอออะไรอย่างเงี้ยแต่พูก็เป็นดถึงอีได้นะพีนี้ความสัมพันธ์มันไวเนาะอืมถ้าปกแล้วมันติแล้วน่ารักถ้าปกติแล้วซีรีส์ของอโลนิวจะค่อยอืมมีคู่จะนู้นไงค่อยๆแบบบิวก่อนบิวอารมณ์ก่อนสคู่ออร้างความสัมกัสไงพันธ์แล้วเดี๋ยวค่อยนั่นคู่ออกัสไงไม่ไปไหนเลย ออก้าออกัสออการ์ดคู่นู้นคู่ออกัสกับชื่ออะไรออการ์ดกับนะอีกคนนึงเติ้ลเออ เติ้ล มันไม่ไปไหนเลย เซโรโทนินกูงงมาก อันนั้นคือเด็กเรียนแบบเรียนจัดมาดูก อ อีกนาคตคนนึงเอแล้วเนี่ยออีกสักพักใหญ่อีกคนหนึ่งคือเด็กเรียนจัดเด็กเรียนอยู่ในจะเด็กบอกเด็กอยู่ในนะกรอบว่าเติ้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยลคือป้าไม่สมัยเรียนป้าเป็นแบบเติ้ลไหมหสรืออ่านหนังมัยเรียนสือการ์ตูนแบบออกัสไม่สมัยเรียนอ่ะเป็นแบบโกสอง อ๋อคือไม่ได้เป็นคนยอมไม่ได้ติ่มมาไม่ได้ยอมคนแต่ก็เป็นเด็กเรียนแล้วรับผิดชอบแบบได้งานมาวันนี้ก็จะทำเย็นนี้เลยก็คือจะไม่ปล่อยเดดไลน์อะไรเงี้ยอืมอืเออม จะเป็นแบบโกสองมากกว่าแล้วถ้าเป็นแบบโกสองแล้วถ้าเอ่อโกหนึ่งมาพูดกับป้าว่ากูจะดูแลมึงเอง ป้าก็แต่งค่ะ เออ คิดไม่ออกว่ะไม่แต่ว่าคือสมัยเรียนอ่ะไม่ได้ชอบแบบนี้อ่ะไม่ได้ชอบเด็กทะโมนอ่ะแล้วถ้าสมัยเรียนชอบทรงไหนในก็แก๊งนี้ ก็ชอบโกสองอยู่ดีก็คือชอบเด็กเรียนเหมือนชอบเด็กเรียนอะไรอย่าง ชเงี้ยนึกออกปะอบทรงชอบทรงนิ่งๆเหรอ เออก็คือชอบแบบเติ้ลเนาะไม่ชอบแบบโกสองก็แบบเขาบอกชอบแบบเติ้ลก็จะเนิร์ดว่าโกสอไปหน่อยงยังมาเติ้ลทำไม เออ เอไม่อก็เราเป็นโกสองแล้วเราจะมาชอบโกสองได้ไงก็ชล่ะอบแบบคนมันทำแบบเดีไมแบบเดียวกันไงยวกัอ๋อนไง เออประมาณนั้นแล้วก็ชอบหล่อแบบโกสองด้วยโอ้ยหล่อมาแบบกรอแบบ90จริง หล่อ แซลมอนจะเป็นลมหล่อมากแซลทันตมอนหล่อนวนิกเหรอลุงพออะไรลุงพูดปุ๊บไปเซิร์ชทันตนวนิกเลยโอ้ยเหมือนกันเหมือนจริงใช่ไหมล่ะเหมือนเพราะทรงผมคือเห็นแล้วมันเหมือนเลยอะโครงหน้านางได้เลยอะทันแล้วคือหล่อแล้วแบบบุคลิกแบบนิ่งๆอะแบบคนเย็นชาแบบเนี้ยผู้ชายอืเย็นชาอย่างมเงี้ยคือทันโทวันวันนี้เขาก็บุคลิกแบบเนี้ย คือหล่อแบบต้องมาทายเลขในเกมจราชนอ่ะ โอ้โห มาก มากกว่าน้อยกถามแฟว่าเหรอนคลับไอมอนโปรเกรสด้วยเกมจราจร ยืนถือปืนฉีดแป้งงี้ปะ เกมจราจรเนี่ยเด็กๆก็ต้องไปเสิร์ชหาอีกเกมจราจรคืออะไร คือไม่อะไรเหรอคะแล้วหล่อแล้วคนที่มาเล่นเกมจราชนก็คือจะเป็นพระเอกนางเอกไงนึกออกปะที่มาทายเลขอ่ะ เออแล้วก็ชอบดูมาสมัยก่อน
ความบันเทิงของเราแค่ทายเรียกว่ามากกว่าน้อยกว่ากูว่าสนุกละ เออจริง อืมเอแต่อวันนี้เวลาเซตติ้งบรรดาฉากต่างๆเนาะก็ชวนเราย้อนนึกเออถึงไปอย่างอย่างที่เราบอกอะเด็กเซตติ้งสิ่งอะไรอุปนะอุกปกรณ์รณ์อะไรอุปปากรณ์อะไรกกาเงี้ยมันคือ90ปากกาเลนเซอร์หัวปากกาเลนเซอร์ที่เป็นเกลียวๆอ่ะๆเออลายเอเป็นเกอลียวๆอ่ะนั่นน่ะใช่เลยอ่ะซึ่งครูฉันน่ะไม่ชอบนะเขาบอกมันทำไมบางทำไมนะเขาบอกว่าเส้นมันบางแล้วเขาอ่านเส้นไม่เห็นมันเล็กเออืมหรออเพราะว่าฉันน่ะชอบแลนเซอเส้นร์พวกเนี้ยมันบางแล้วเขียนสวยเหมือนจะ0.3ด้วยซ้ำมั้งมันศูนย์ไม่ใช่ศูนย์จุดห้า0.5ป่ะ0.50.5ไม่แต่คือหล่นนิดนึงก็หัวแตกแหละใช่ใช่หัวแตกอืมง่ายแล้วแต่แต่ว่าประเด็นปากกาหล่นคือชอบแลนเซอร์เอาปอกปากทุกวันเลยกามาเล่นมาแล้วปอบแล้วอีฝาปิดมันอะเออ ชอบมาดีดอีเนี่ยอีติ่งออกมาดีดอฉันอก เกลียดมากฉันเกลียดดีดมากฉันแค่ดีดวางที่หนีไว้แป๊บเดียวบออกกลับมาอ้าวไอ้ปอกพวกฉันหาผู้ชายมันยไปแล้วจะไปดีดเอาเไปเอาไปออดีดอีติ่งของมันอะอีที่เราใชไว้เหน็บ่ไว้เหน็บเสื้เออเออแต่มันคือฉันน่ะอาวุธจะไม่ให้ของฉันนะ ดีดฉันไม่ให้ดีดเพราะว่าฉันจะเอามาเสียบตรงตูดแล้วก็หมุนควงไงอ๋อแรงของฉันมันคืออาวุธนะคือฉันน่าจะเอาฝาใช่ไหมมาวางแล้วก็เอาปากกาขวดแหลมๆเนี่ยมาวางก็อย่างนี้แล้วก็ไปจี้เพื่อนให้มันร้อนลุงป้าทำอะไรกันคะ ไปลองเล่นดูมันเอาปอกมาเสียบตูดแล้วก็หมุมันไม่นอย่างนี้ได้มีแล้วค่ะมันไม่ๆมีจริงเหรอไม่มีขายแล้วเหรอไม่รู้ว่ายุคนี้ปากกายี่ห้อแลนเซอร์ยังมีอยู่ไหมเขามีใช้ Apple มี Pencil กันแล้วเออเขาใช้อ๋อเจยุคลเพนนี้อาจจะไม่ได้ใช้หมึกแล้วเนาะไม่ได้เขาใช้เจเอลอเอแล้วคืออห้องเรียนสมัยก่อนจะเป็นอย่างนี้แหละคือเลอะลิควิด ใช่บนโต๊ะอ่ะไม่ลิควิดก็ลอยปากกานี่แหละปากกาที่มันหัวมันตันแล้วอ่ะแล้วก็มาอืม เขียนบนโต๊ะขีดบนโต๊ะอย่างเงี้ย แล้วก็เออจะต้องจริงสลักทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนโต๊ะไม้นั้นอืใช่มแล้วถ้าวิชาไหนคุณครูแจกใบงานนะเขียนไม่ได้ค่ะเพราะโต๊ะเนี่ยมันขรุขระหมดมันเป็นหลุมต้องเอาหนังสือมาลองไงเวลาจะต้องเขียน เอาถูกต้อง เขียนบนโต๊ะไม่ได้เพราะโต๊ะโดนแกะโดนนู่นโดนแซะมันเป็นกันทุกที่เนาะไม่รู้ทำไมเอแสดงว่า อ universal อืเอแต่อทีนี้แจงข้องใจอย่างหนึ่งคือตอนเดินเข้ามาฉากนั้นนะฉันเห็นบอร์ดแล้วฉันอยากจะหยิกมากเลยทำไม คือใครจัดบอร์ดแปะไปทั้งโปสเตอร์เลยคือเธอมันจะต้องจะต้องตัดตัดนะป้าเป็นรูปแล้วก็เอากระดาษสีรองแล้วก็ไปแปะแล้วทีละรูกระดาษปใช่อืมแล้วกระดาษสีที่รองก็ต้องมีตัดเกาะเชื่อมาให้มันเป็นลาย คนที่ทำคือแก๊งอีโก้ เออแปะทั้งแผ่น คือถ้าแก๊เป็นแก๊งงอีโก้มันไม่ทคนที่แบบว่าเขาละเอียดในการจัดบอร์ดเขาจะทำแบบป้าอืมแต่อีถูโก้กคือกูก็แปะทำแบบลงไป ง่ายๆจบเลยแค่นี้จบแล้วก็จบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วเมื่อก่อนอย่างเงี้ยจะต้องไปซื้อตามร้านเนาะไปโปสใชเตอร์ความรู้่เนี่ยใช่เอใช่อร้านจัเทศดบอร์ดกาลว่าจะต้องจัดเขาเรียกอะไรนะจะต้องจัดบอร์ดเทศกาลอะไรใช่ใช่แล้อืวบอร์ดที่ม จัดนี้ต้องประชันกันในแต่ละห้องด้วยนะถ้าห้องฉันต้องทำสวยที่สุดแล้วสมัยจำได้ว่าเป็นยุคคาบเกี่ยวระหว่างมีคอมกับไม่มีคอมนึกออกปะบางห้องอ่ะถ้าใครบ้านถ้าห้องไหนเพื่อนในห้องที่บ้านมีปรินเตอร์อ่ะจะเก๋เพราะว่าจะเป็นการพิมพ์นึกออกปะ อื ของมลุงคือจะมาปริ้นที่โรงเรียนอ๋อเป็นปริเหรอนเตอร์ของโรงเรียนของฉันไม่ได้ไงต้องปริ้นมาจากบ้านแต่ว่าเหมือนห้องฉันเนี่ยไม่มีปรินเตอร์กันก็คือเขียนค่ะเขียนแปะบอร์ดค่ะ อืม ก็จะไม่เก๋เออแล้วอุ้ยเธอสมัยนั้นฉันน่าจะไอ้นี่หว่าลุงเหล่าโฟไอ้มที่มันเป็นตัวอักษรน่ะตัวเราต้องเอาแผ่นอักษรแล้วก็เอาปากกามาฝเอามาฝนน่ะนน่ะฝนแล้วให้มันไปติดนึกออกไหมอืเออ ม หรือว่ายุคลุงไม่มีวะ กันกระดาษล็อกลาคล้ายๆตัวเขาเรียกอะไรเวะตัวขูตัวออดที่มันให้มันลงลอกไปติดตัวตัวลลอกอ่ะอกตัวลอกใช่ใช่อ๋อที่มันติดอยู่บนกระดาษแล้วมันกระดาษไขชอบค้างกระดาษใช่อ่ะไหมเวใสลาเราไปๆอ่ะลบปุ๊บแล้วมันชอบค้าแล้วก็งออกเอขูดอ๋อขูนึกออกดอ่ะแล้วนึกออกสมัยโบราลุงอะมันณเท่ากันเลยนะคะสมัยลุงก็มีแต่ลุงไม่จัดมากกว่าป่าว่าจ้าไม่สแต่ลืมว่ามันมีตัวลอกอ่ะไอตัวอักษรที่ลอกใช่ไหมอ่ที่ลอกไปาอ่ะใช่แต่ของป้ามันจะเดเวลลอปมาเป็นไม้บรรทัดที่มีที่เป็นรูอะที่เขาฉลุรูเอาไว้แล้วก็เขียนตามรูแล้วลายมือก็โอ้โหจะสวยอืมไม่เลยไม่มีหรอไม่มีหรออ่ะช่างมันเถอะแต่ว่าร้านตัดผมแพงนะจริงใช่หรอต้อง10 บาทหรือ20 บาทยุคนั้นน่ะแพงสุดคือ30นะลุงว่าไม่ฉันน่าจะถึงจำไม่ได้แล้วอ่ะผู้ใหญ่30นะผู้ใหญ่30แล้วเด็กอย่างเด็กที่เป็นเด็กมัธสิบบาทยมเด็กอะไรเงี้ยที่ตัดหัวเกรียนอ่ะ15สิบห้า10 บาทบา15 บาททอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่แสดงว่าโรงเรียนนี้
อารมณ์อร่วยเยอะเพราะว่าผมยังแอบยาวอยู่ เออไม่ได้แอบยาวค่ะ ยาวเลยถ้าพูดกันตามจริงเนาะยุคเอากติกา90ถูกต้องเขียว3 ด้านใช่ต้องเป็นแบบรองทรงสูงถ้าลเด็กมปลาองทรงสูงยอ่ะรองทรงสูงอืมแต่เราก็แต่เข้าใจก็ได้เข้าใจได้ มองข้ามได้อันอ่านี้ว่าอันนี้อาจจะไปให้น้องๆตัดเกลีมันยนกันมาก็ไม่ใช่แบบนั้นก็ไม่ใช่แต่ตลกฉากคุณครูพี่โตมากเลยที่จะกล้อนผมอ่ะอันนั้นน่ะคือจริงค่ะ โอ้ยแต่ของลุงไม่มีแบตเตอเลี่ยนนะ เป็นไกลของลุงใช้กรรไกรกันไกรแบตเตอเลี่ยนเลย แล้วแบตเตอเลี่ยนถ่ายกลางหัวไปจุดหนึ่งแล้วก็ให้อยู่อย่างนั้นไปอ่ะจนเย็นขแล้วเย็นไปองลุงคือตัดผม ของลุงของลุงคือกรรไกรตัดตรงนี้ท่อนหนึ่งตรงนู้นท่อนหนึ่งตรงนั้นท่อนหนึ่งอย่างนี้ตัดให้แหว่งค่ะ ตัดให้แหว่งอ่ะ อันแล้วสุดเนี้ยคือถ่ายท้ายเวลาแก้จุดก็คือกลางหัว ปืดคือแล้วเวลาเราไปเข้าร้านตัดผม ร้านบอกว่าต้องเหลือไว้แค่แมนจูตรงนี้ แก้ไม่ได้ เพราะว่ามันแก้ไม่ได้ยังไงนึกออกปะ ของของลุงไปแก้ใช่ไหมของเจ๋งเนี่ยถ้าโดนกันเสร็จแล้วอ่ะข้างล่างอ่ะชั้นล่างของตึกมีบาร์เบอร์สแตนบาย โอ้โหก็คือรับเงินในโรงเรียนเล ร้าน ย ในโรงเรียนของโรงเรียนถ้าตัดผมใครครูปกครอง อ๋อตัดให้เอง ฟื้นของลุออกมา งของลุงมันไม่มีงานของลุงคือ แล้วคือตัดตั้งแต่เช้านะ แต่เราก็จะได้ไปแก้คือตอนเย็นเลิกเรียนน่ะ ใช่คือวันนั้นใช่ทั้งวันคือกูเดินหัวแหว่งอย่างนั้น เดินก็ให้หัวป่ารู้ว่าอีนี่ไม่ตัดผมมา ทุกคนได้เห็น ถูกแล้วคืออาจารย์ก็คือตัดสูงไงอีร้านมันอืก็แก้ม ไม่ได้ มันก็ต้องตัดมาให้ถึงอีรอยก็ต้อปากงตัดสั้นอยู่ดี ไม่เหลือเป็นกะลาครอบอยู่เป็นบวกกับปะตรงนี้ บอกเลยว่าประเทศไทยสมัยก่อนเราเติบโตกันมาอย่างไร ถู สิท ก ธิในร่างกายกูไม่มีเลย ไม่มีค่ะ เออ โดนห จ ม ริ ด งจริ โด ง นหมดจริงตอนนั้นอ่ะคือมันแต่พอมานึกพูดถึงตอนนี้มันตลกเนาะแต่คืออืม ถ้าเรามามองย้อนว่าตอนในนั้นโคตรในตกลัวเลอนนั้นยอ่ะ นะในตอนนั้นน่ะเรากลัวไง คือตกลัวมาอนนั้นน่ะกนะ พ่อแม่เราเข้าข้างครูไม่เอเข้าข้างเรา อคือเหมือนประมาณว่าถ้าอยู่ในโรงเรียนสิทธิ์ขาดก็คือเป็นของครูใช่พ่อแม่หัวบากไม่มายุ่งกลับบ้านเลยแม่ขำแม่ไม่เช่วยแม่ไม่ออ โอด แม่บางแล้วทีโดนด่าหัวบ้าคือซ้ำอีนั่งอากว่ากูบอกยอยู่มึงแล้วใช่ไหมว่าเรียน มึงไปตัดมาเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ เอ อะไรอ อย่างเงี้ใช่ ย เสาร์อาทิตย์มัวแต่เล่นเนี่ย เป็นไงอะไรล่ะอย่างเงี้ยโดนอีก อีกอีกอย่างหนึ่งไม่ตัดเล็บถ้ากดเล็บ ถ้าเล็บยาวคือให้ทำอย่างนี้ แล้วขก็เอาไอ้นมจีบเนี่ยแปรงลบกระไปดานแล้วกระดาน ตีเป็นการเคาะแล้วก็เล็บม่วงยาว ใช่ไหม อืม จะโดนตอกเล็บมาตั้งแต่เด็ก โหดมากนะเห็นไหมล่ะสมัยก่อนสมัยพวกลุงคือ ป้าเนี่ยเห็นไหมเอเด็กๆไม่แต่เราอ บอกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่ครูทำทั้งหมด ก็เขาเตือนเราแล้วว่าให้ทำอะไรแล้วทำไมไม่ทำ โอ้โห อืม ใช่ บทลงโทษมันเลยเป็นแบบนั้นไง อืม สมัยก่อนมันยังถูกไหม ไม่มีว่าห้ามตีห้ามลงโทษเนาะ เอ โอ้โหไม่อ ห้ามเลย แม่เอาไปมอบตัวเลยตีได้เลยค่ะครู ถู แล้วก นอกจากไปมอบตัวแล้วคือยังเป็นคนหาไม้หวายมาให้ครูด้วย เออ เพื่อน คือฉันมีอยู่เหมือนประคนหนึ่ง มาณว่าที่บ้านก็ทำสวนใช่ไหมล่ะในสวนมันก็จะมีต้นหวายขึ้นน่ะต้นหวายไม่รู้เด็กรู้จักไหมสมัยนี้ไม่รู้จักไหมแต่สไม่มัยนั้นค่อยมีแล้คือไม้ว หวายเนี่ยคือเป็นไม้เรียวที่อยู่ประจำโรงเรียนเลยนะ คือเพื่อนเมาเพื่อนแล้วกันไม่ได้เมาซีรีส์เลย เพื่อนฉันมีอยู่คนหนึ่งที่บ้านมีต้นไผ่แล้วครูก็จะชอบให้อีเนี่ยไปเอาไม้ไผ่ผ่าแล้วก็มา มาพันผ้าเทปอ่ะเออ เจ็บชิบหาดย ำแดงแล้วแต่ ไม้ไผ่แตก กา อ่ะยสิทธิ์ครูบางคนยาน่ะวสักประมาณสักเท่าไหร่วะ ยาวสัก2-3 ฟุตอะ ไม้ไผ่ผ่าซี่กะตีโคตรเอเจ็บเลย อ น้องเวลาฟอกตียกชั้นนะจ๊ะ อืม เด็กยุคนี้อะคือถือว่าโชคดีนะเอาจ ใช่ ริงๆที่เอเขาอายุอ รุ่นเราเยอะอืม หนัก เขา สุ ไม่ ดคือตีแล้วเห็นเลยนะแอนตาซินไม่รับเย็บนะครับว่าแตอืกมขนาดผ่านด้วยกางเกงแล้วเอาหนังสือรองไว้ในตูดแล้วด้วยยังไม่ตีรอดตูดเลยอ่ะ ตีจนตูดอะไรกันนะแตเนื้อก ตูดแตกอ่ะ เออ แล้วห้ามหลบอ่ะคิดดูดิห้ามหลบ คือถ้าใครเมื่อก่อนมันจะมีการเด้งหนีเออ ใช่ ใช่ไหม ได้ ครูหนี ก็ให้เอายืนเป้าไปเข้ามุมโต๊ะ ใช่ เอยืนอ หัน เพราะว่า ยืนไม่ให้หันหน้า เด้งไงถ้าเด้งเข้าก็คืกำแพอเป้าไปง ชนโต๊ะ เจ็บกว่าโดนตี แต่บ้านประสบการณ์ร่วมไม่แตกต่าง เอ เนี่ยอัน อ นี้ แล้วพ คือ อเรา อัน มา นี้ ดู คือเล่าให้ฟังว่าเป็นยุคนั้นเนาะยุคหนึ่ง เออ สมัยหนึ่งมันยังมีการลงโทษแบบนั้นในโรงเรียนอยู่ แต่พอมาดูซีรีส์เรื่องนี้มันก็ทำให้เราแบบเนาะนึกย้อนกลับไป เออ ต ย้ อ อน นกลับ เด็กๆ ไป นั่นแหละ
แต่ว่าใช่เราแค่อาจจะไม่ได้มีมุมโรแมนติกเหมือนที่ซีรีส์เขามี ถูกยังคาดหวังจะเห็นฉากบางฉากที่เออนึกถึงแล้วก็น่าจะมี อืม เช่น ถ้าเป็นโรงถ้าเป็นโรงเรียนก็ต้องมีการเข้าแถวหน้าเสาธงอะไรอย่างอ่นี้ถูกไหมาแต่มันใช้แต่เนี้ยนักเรียนใช้นักแสดงเยอะไงถ้ามีฉากเออใช่ก็เข้าใจก็นี่ก็เลยว่าใช่แต่เป็นว่าเราแบบอยากเข้าห้องมาก็เลยอยากเห็นเดินแถไงเหมือนเดินแถวมาแล้วไงอืมอยากเห็นไงเพราะว่าเข้าใจว่าสมัยเนี้ยไม่มีแล้ว ไม่มีอืมไม่มีแล้วเหรอไม่มีแล้วไม่ก็มีแล้เหมือนวเหรอไม่รู้เคยดูได้เคยได้ยินมาจากคลิปไหนสักคลิปหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีเข้าแถวหน้าเสาธงคือมันอืคือการตากมแดดไงป้าเอาจริงๆมันก็อืมไม่ควรอะอืเป็นลมมตายซะก่อนอือืมมแดดนะเมื่อก่อนกับแดดนะวันนี้ไม่เท่ากันนะจริงจริงอันนี้ก็จริงเราต้องยอมรับความจริงว่าก็สมัยจริงก่อนมันไม่ได้ร้อนเท่านี้เออคือแต่ไม่ได้การเข้าแถวร้อนเท่านี้แต่ก็ร้อนกันจนเป็นลมก็มีนะเวลาเออครูใหญ่เข้าแถวเข้าหน้าเสาธ7 โมงกว่างแต่ละที8 โมงถูกไหมมันก็คือเข้าแถวแต่เข้าแถวแป๊บเดียวถ้าวันไหนครูใหญ่ไม่พูดอ่ะจะไม่ร้อนเยอะ เอออืมวันไหนมีมอบเกียรติบัตรแบบเตรียมล่วงเลยค่ะอืโอ้ยม ถ้าอะไรพวกนั้นอ่ะมันมีเขาเรียกอะไรมันมีที่ไงแต่ถ้าเข้าแถวหน้าเสาธงอ่ะไม่มีเอาของโรงเรียนปะของโรงเรียนมากคือนอบมอบหน้าเสาธงเลยเหรอ เลิ โอ้ศอันนั้น อ๋อของเจกต้องหอประชุมเข้าแถวคือเข้าแถวเข้าเสร็จแล้วรีบไปเข้าของลุไม่งอะถ้าเข้าแถหน้าเสาวอะตากแดธงเลยจ้ะดเข้าแถวหน้าเสาธงคือตากแดดแต่ถ้าคือ เป็นพิธีอะไรพวกเนี้ยคือใต้หน้าเสาอาคารธงเลยจ้ะว่าไปไม่คือโรงเรียนป้าจะเป็นโรงเรียนที่แบบว่าส่งเด็กประกวดเยอะหรือว่าส่งเด็กแข่งวิชาการเยอะก็จะมีการมอบเกียรติบัตรกันเดือนละครั้งทุกเดือนอะไรเงี้ยอ่แบบจันทร์แรกาของเดือนอะไรก็จะมีแบบมามอบเกียรติบัตรกันตลอดเวลาเตรียมล่วงค่ะเออเอออะไรอย่างนี้แล้วก็อีกฉากหนึ่งที่อยากเห็นอันนี้ก็อยากเห็นแต่ว่าอาจจะยากหน่อยเพราะว่าสองโกดันบ้านอยู่ติดกันซะแล้วอยากเห็นก็อะไรคือฉากที่โทรศัพท์ใช้โทรศัพท์บ้านโทรหา อันนี้เขาไม่ต้องใช้เขาตะโกนกันได้เขาตะไงโกนเขาตะโกอืมนไงมันอยู่ก็ปกติติดกันแล้วสมัยนั้นจะต้องแบบใช้โทรศัพท์บ้านเราโทรหาแล้วพ่อแม่รับแทนเราก็ต้องแบบไม่อะไรอย่างนี้ คือถ้ามันมีลุงอยากเห็นซีนที่มันนั่งม้วนสายโทรศัพท์อุ้ยไม่แต่ว่าเอาอย่างนี้นะคือวันเนี้ยด้วยความที่ยังไม่ได้อ่านนิยายอืมแต่มันเห็นอุปสรรคบางอย่างที่มันรออยู่ในปี2543ในเรื่องของความรักของสองคนนี้อ่ะ อืมคือเราไม่รู้ว่าเขาจะซีรีส์อ่ะเรื่องเนี้ยมันจะเป็นแบบวายที่แบบสุดท้ายแล้วสองคนคบกันหรือว่ามันเป็นแค่แบบสโลเบิร์น ช่วงหนึ่ง coming of age ช่วงหนึ่งของใช่ชีวิตที่ได้มีอืความรู้สึกมดีๆกับเพื่อนคนนี้ไม่อืรู้ไงมอือันเนี้ยมเราคือยังไม่รู้ว่าแบถ้าเอาบมันจะไปให้ท่าไหนสมจริงสมจังจริงๆก็ต้องเป็นแบบที่ป้าบอกอืมอืมสเพราะหนึ่งโลเบิร์นเนาะคือตัวละครม.4ใช่เออแต่ถามว่ามันคบกันมันแอบยากนิดนึงเนาะ ถ้ายุคนั้นยากจริง possible ฟีลคือศูกูดนย์ก็ยุคนั้นหรืออาจจะไม่เป็นแบบเราต้องเข้าใจความเป็นจริงก่อนในสมัยนั้นการคบกันมันเท่ากับศูนย์ครบเพศเดียวกันเนาะครบเอเพศเดียวอกันแต่ว่าการที่รู้สึกดีมันไม่ใช่เรื่องแปลกอืมใช่แต่มันไม่ใชสามารถ่คอนติเนียเหมือนเวอร์ชันปัจจุบันได้อืมแล้วมันไม่สามารถคือมันยังเปิดตัวเอเปิดไม่ได้งไม่ได้ว่าฉันชอบผู้ชายเหมือนกันคืออืมสมัยก่อนอ่ะผู้ชายชอบผู้ชายคือตุ๊ดใช่เอมันมีออย่างเดียวดีฟายคือตุ๊ดไม่ตุ๊ดใช่เกย์เท่านั้นอืมสมัยนั้นคือตุ๊ดเอคำเดียวอเนาะตุ๊ดเป็นตุ๊ดเออถ้าผู้ชายแปลว่าเป็นตุ๊ดอืมอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบเฮ้ยมันจะไปท่าไหนวะเพราะว่าวันเนี้ยเรามองในมุมวันเนี้ยมันน่ารักมากมันเป็นความสัมพันธ์ที่โคตรน่ารักเลยโกหนึ่งโกสองอ่ะดูเป็นใชเพื่อนที่แบบอืม่น่ารักอ่ะมันไม่เหมือนเพื่อนผู้มันเหมือนชายทั่วไปอ่ะเออเออแล้วคือดีนะสังคมเองก็ไม่เปิดเนาะพ่อแม่เองก็ยังใช่รับไม่ได้ในยุคนั้นอะไรอย่างอืเงี้ยม ก็อาจจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเรียนจบไหมแค่นั้นก็คือคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบ possible possible ว่าเอ้ยน่ารักไปเรื่อยๆเป็นความสัมพันธ์ที่แบบแคร์กันงอนก็กันอะไรเงี้ยไปเป็นแบบว่า friends relationship ที่ดีอะไรอย่างแต่เงี้ยลุงว่าเขาน่าจะไปในเวที่เป็นแบบอะไรอะไอเดียลิสติกมากกว่าลุงอืว่ามก็ก็คือลก็งเอยเป็นได้ได้ลงเอยอืมอืมอืมแต่อาจจะมีอุปสรรคบ้างแหละเราไม่รู้เนาะว่าเขาจะมาเวไหนไงแต่อาจจะแต่คือพอมันเป็นในในช่วงวัยเนี้ยมันไม่น่าเอจะดราม่าอจัดอ่ะอ่าอืมอืมแต่อืมว่าคือด้วยยุคสมัยอะมันก็แอบแบบแอบมันยากไงหลายอย่างอ่ะถ้าใช่ถ้ารีเลทเอาจริงๆคือเนื่องจากว่าการย้อนเวลา
แล้วดึงอืมไทม์ไลน์ของช่วงนั้นออกมา อืม มันก็ต้องเข้าใจในบริบทสภาพณช่วงนั้นๆด้วยเหมือนกัน คือมันจะ obvious มันจะ obvious แบบอู้อะไรมันจะต่ออะไรไม่ใช่แค่ขนาดนั้นมันไม่ใช่มันไม่ได้ไม่ใช่ไงแค่พ่อแม่อ่ะมันคือเพื่อเอนครูอทุกมันอย่าคือสังงเลยนะคมแวดล้อมอีกหลายสิ่ง เอออืมแล้วอันนี้การล้อในห้องนั่นคือสิ่งที่มหาศาลแล้วมันเป็นความยากลำบากในการใช้ชีวิตเลยใช่นะใช่อืมใช่จริงเพราะมันแล้วไม่ได้เป็นเพื่อนบางคนเลิกคบเราเลยนะอืมมันไม่ใช่โซเชียลบูล y ิ n งเหมือนกับเราโพสต์แปะแล้เออวไปบูลคือลี่คนในออนไลน์แต่เพื่อนบางมันคือการคนพอบูลลี่แม่งในห้องเลย เรู้ว่าออเพื่อนชอบผู้ชายบางคนถอยออกห่างเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเพื่อนผู้ชายไม่เอาเลยเนาะเอออะไรเงี้ยอะไรเอเงี้ยอเพื่อนผู้มึงไปอยู่กชายเลิกออกองนู้นไปเอเอออมึงอะไรอย่างเงี้ยมันเออจะถูกแปลกแยกออกไปเลยอืมมันจะกลายมันจะกลายเป็นในยุคนั้นเนาะในยุคนั้นมันจะอืเป็นมโดนตีกรอบเลยอะใช่เออโดนตีอืมกรอบไปเลยสำหรับคนคนกลุ่คือมนี้ LGBT คือพอเสร็จแล้วพอมันถูกผลักอ่ะมันก็จะกลายเป็นว่าจากที่นั่นมาก็เลยกลายเป็นออกสาวไปโดยปริอ่ายายอืใช่มคือเพื่อให้เพื่มันอให้ไอเดนติตี้มันชัดเจนไปเลยถูกบังคับว่าถ้าไม่แรงก็โดนแกล้งอ่ะเมื่อก่อนอ่ะอืมเออืมอเออจะติ่มเงียบๆคือไม่มีที่อยู่อืมมันจะเหมือนยามันชีไงอย่างนั้นอ่ะโดเออนแกล้งอ่ะเจอเดอาชิโดนรังแกเอออืมพอแกล้งมาก็กูด่ากลับอย่างอืเงี้ยมอ่ะมันก็จะมีที่ยืนอืมและสักพักมันถึงจะ appreciation กันได้ว่าโอเครับกันได้ว่าโอเคเนี่ยเพื่อนกูเป็นอย่างนี้แหละเออต้องสักพัแต่กอ่ะสิ่งหนึ่งที่มันแลกกันได้กลับมาคือเล่นวอลเลย์โคตรเก่งเลยกูไม่เข้าใจเหมือนกันไม่งของเก่งชิบหายเลยใช่แต่ที่เราพูดอะเราไม่ได้หมายความว่า100%เขารับไม่ได้นะมันก็อ่ามีถูกมันก็มีกกลุ่มที่รับได้แต่มันไม่ได้หมายถึงว่ามันไม่ได้มันเปิดกสัดว้างแบบส่วนน้อยสมัยนี้เอออืมมันน้อย เออเออเพราะว่าสมัยก่อนคือเป็นตุ๊ดยังมีการเอาไปหาหมอขูดกบอยู่เลยคลอกให้หายนึกออกปะ ก็ถูกอีก อ่ะแต่ใดถูกโกงๆแต่ใดๆในซีรีส์วันนี้ก็มี question อยู่ซีนหนึ่งเหเออมือนกันเออว่าซีนมาน่าจะเป็นซีนเดียวกันนะอืมก็ซีนอยู่คือซีซีนเรืนตกปลาอประมงซีนออกเรือใช่ไหมเออฉันแอบงงนิดนึงว่าอยู่เอ๊ะอยู่อยู่อยู่ก็ตัดสิตอนแรอยู่ๆออกไปกตอนแรกพาร์ท 3สุดท้ายของพาร์ท 3คืออะไรนะ ขี่จักรยานกลับบ้านปะเออขี่จักรยานแยกย้ายกัน3 คนใช่ไหมจากอืบ้านมจากโรงเรียนอืมเอาจักรยานกลับบ้านมาแล้วอยู่ๆพอขึ้นพาร์ท 4ปุ๊บไปออกเรืออยู่บนเรือตัดไปอยู่บนเรือประมงอืมคือแล้วก็มันแอบงงนิดนึงอ่ะอ่าส่วนตัวคิดเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกการออกเรือมันใช้เวลาประมาณหนึ่งแล้วก็มันน่าจะเป็นช่วงเย็นของนักเรียนที่กลับมาแล้วบ้านตรงข้ามมันทำการบ้านอยู่แล้ววันรุ่งขึ้นต้องตื่นไปเรียนอ่ะ เออเออเนกอะปะคือถ้าเป็นแบบเสาร์อาทิตย์ไปออกเรือกับพ่อตั้งแต่เช้าก็ว่าเลยไปเออเพราะว่าเข้าใจว่าออกเรือมันร้อนอาจจะต้องไปแบบช่วงแบบค่ำๆหรืออะไรเงี้ยอันนี้เราเข้าใจได้แต่เรารู้สึกว่ามันใช่เวลาที่เด็กจะไปออกเรือเหรอวันธรรมดาอะไรเงี้ยคือยังแล้วก็เพราะว่าพอเสร็จแล้วแอบวันรุ่งขึ้นงงนิดก็ยังไปเรียนต่อถูกไหมอืมแล้วก็ แอบงงนิดนึงว่าอยู่ๆมันเปลี่ยนมูดไปลงเรือเลยอ่ะแล้วก็แอบงงว่ากำลังเล่าอะไรอันเนี้ยคือเออโอเคใส่เราเข้ามาเพื่ออะไรอืเราเข้าใจมว่าน่าจะให้เห็นความสัมพันธ์ของพ่อลูกแหละแล้วก็พ่อพยายามจะสอนว่าเอ้ยให้จำความรู้สึกตกปลาตัวแรกให้เอาไว้อะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นประมาณว่าแบบน่าจะรีเลทว่าเรามีความรู้ความสึกเนี้ยความความรู้สึกนี้รักครั้งแรกความรัเออกครั้งแรกอืมมันรู้สึกยังไงซึ่งมันก็เลยก่อนคือการมีฉากนี้เข้ามามันยังไม่มีฉากก่อนหน้า ที่ทำให้เรารู้สึกว่าโกหนึ่งอ่ะเกิดรัจะต้องไปกครั้งแรกเออจะอืมมันไม่มีความรู้มันไม่มีความรู้สึกว่าโกมันอยากไปประมงด้วยเพราะมันมีซีนที่พ่อชวนแล้วโกมันบอกว่ามันไม่ไปไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วอยู่ๆพอคือมาอยู่ซีนนี้ตัดไปเข้าลงเรือไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วมันก็เลยแล้วแอบประเด็นที่พ่อสอนน่ะอืมมันแอบพอเราลองแฟลชย้อนกลับไปเลยก็ได้ไม่ว่าเราเอาเป็นพ่อแม่เราที่พยายามจะสอนนะอืมมันก็ไม่ได้สอนออกมาเวอร์ชันประมาณเนี้ยคือเราว่าฉากนี้จะสวยถ้าวันใดวันหนึ่งที่พ่อสัมผัสได้ว่าลูกกำลังตกหลุมรักมีใครความรักสักคนนึกออกปะอืแล้วมแล้วแล้วแล้วใส่ฉากนี้เข้ามาแล้วเอ้ยมันจะสวยเลยแต่อืวันเนี้ยเรายังมแอบงงว่าใส่มาตรงเนี้ยมันแบบมัน
มันจังหวะได้หรือยังอะไรเงี้ยมันเหมือนมันผิดจังหวะแล้วจริงแล้วสำหรับท่านนึกย้อนกลับไปมสี่ผู้ปกครองพ่อแม่กับความรักมสี่ตอนนู้นก็ยังไม่แทบจะไม่มีอยู่ดีอืมความรู้สึกเจ๋งนะถ้าย้อนแฟลชกลับไปจริงๆเพราะว่ามันเหมือนกับแบบถึงเขาจะมีเวอร์ประโยชน์ถึงเวลาเดี๋ยวก็รู้เองอืมมันก็จะมีแบบอารมณ์ที่แบบว่าเขาจะไม่ค่อยรีเลทเรื่องความรักมากกว่าอะไรอย่างนี้อันเจ๋งนี้คือเราก็ไม่แน่ใจเดาเอนะงเนาะว่าเออ เขาอาจจะเปรียบเทียบเรื่องปลากับเรื่องความรักแต่เราไม่รู้หรอกว่าซีรีส์อ่ะอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้เขาจนะงใจสื่อเรื่องนั้นน่ะสื่ออืสื่อถึงเรื่องมอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่อืมเราตีความไปเองเพราะว่าอยู่ๆอย่างที่บอกแหละอยู่ๆมันก็มาแบบใช้การตกปลาในการสอนลูกขึ้นมาโดยที่เราอืม แอบงงว่าบริบทก่อนหน้ามันไม่มีอะไรที่รีเลทเรื่องพวกนี้เลยอ่ะคืออืมรู้สึกว่าส่วนตัวนะเรามองว่าฉากประมาณเนี้ยฉากที่พ่อกับลูกจะมานั่งคุยกันค่อนข้างเป็นเรื่องเป็นราวหรือดีฟหรือสอนกันสองคนน่ะมันน่าจะเป็นจุดที่ตัวละครน่ะไปถึงพีคอะไรบางอย่างหรือไปเจอจุดอะไรบางอย่างแล้วต้องการมันแล้วต้องเป็น กำลัง turning จะ point อืแล้วกำลังจะเติม บโตขึ้นเป็นอีกสเต็ปอืหนึ่งในความมคิดอะไรเงี้ยอืมเนาะหรือไม่ก็อาจจะมาเห็นลูกแบบดูเศร้าๆเปลี่ยนแปลเออเออ กๆไปอะไรเอย่างเงี้ยออ อันนี้มันคือวันธรรมดาวันหนึ่งอะแล้วก็ไปตกปลาแต่ว่าตอนกลับมาแล้วมาเขินกับอันนั้นน่ารักอืม อืมจริงอันนี้คือแอบนิดนึงแอบเอะแต่ส่วนก็ เรื่องต้นส่วนเรื่องต้นส้มลุงไม่พูดแล้วลุงพูดตั้งแต่ลุงพูดไปแล้วลุงลุงจะพูดไปหลายพูดต่อไปรอบแล้วจนกระทั่งจบไฟนอลอีพีก็ได้นะลุงไม่ติด ต้นส้มต้นต้มส้มท็อรับแคบเหรอปิกต้มแคบต้นส้มซูมแค่ตอนรังนกอะโอ้โหพอซูมแค่ปุ๊บหืมอ่าก็นะก็นะเข้าใจได้ก็ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันทุกคนก็เดี๋ยวเรากลับมาด้วยกันอีกทีใน EP ที่3นะครับแล้วก็ติดตามเอาไว้แล้วกันว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรในเร็วๆนี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้พวกเรา4 คนนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใน EP หน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครัสวัสดีคสวัสรับดีคสวัสดีครัรับบบาบายย